สวัสดีครับผมเจมี่เจมส์นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยที่จริงผมจะมาแชร์สกินแคร์กับทุกคนนะครับกับ Vogue Beauty Secret นะฮะก็ผมแทบไม่เคยแชร์ของที่แบบใช้เป็นประจำจริงๆเลยวันนี้เป็นวันแรกเลยนะอาจจะมีหลายตัวหน่อยนะครับผมบางอันมันก็อาจจะดูแบบเป็นแพ็กเกจที่มันถูกใช้มาจริงๆแล้วแหละเพราะว่าเราใช้จริงเนาะก็ปกติผมจะเริ่มมันแรกด้วยลิปมันก่อนลิปมันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างใช้ไทมิ่งกับมันเยอะแล้วผมเป็นคนปากแห้งเอาจริงว่าตัวเนี้ยดีสุดตั้งแต่ใช้ลิปมันมาเลยแบบทั้งโลกแล้วอะคือมันใช้ไม่ต้องเยอะอันเนี้ยแล้วแบบมันชุ่มชื้นมันเย็นแล้วคือป้ายยานะคุ้มราคาเอาจริงราคาตอนซื้อก็แบบหน้าสั่นนิดนึงแต่ว่าโอเค make sense แล้วก็ตัวแรกผมจะเริ่มเป็นอันนี้มันใส่ทดลองเลยเนาะจริงๆก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าน้ำตบหรือโลชั่นใดๆก็แล้วแต่นะฮะก็เราจะเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเพรพผิวมันจะมีวิธีแบบการแบบนวดหน้าหรืออะไรทุกอย่างซึ่งผมทำไม่ได้ถูกต้อง 100% นะแต่ว่าแบบจำเขามาบ้างต่อมาผมจะลงเป็นตัวเซรั่มสำหรับวันไหนที่เรารีบจริงๆผมว่าเซรั่มจบผมก็จะไม่ทาครีมแต่ว่าทาแค่เซรั่มแต่วันนี้ผมจะลงแบบ full course ให้ดูเลยก็คือแบบถ้าใช้ก่อนนอนใช้อย่างนี้เพราะรู้สึกว่าก่อนนอนเรามีเวลาด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าโอเคกับการที่แบบมันแบบลงหลายอย่างเนาะกลิ่นคือผมเป็นคนที่แบบถ้าจะเลือกสกินแคร์นะต่อให้ดีให้ตายแต่ว่าแบบกลิ่นไม่ดีเราก็ไม่ใช้ดีด้วยแล้วกลิ่นต้องดีด้วยเพราะเรารู้สึกว่าแบบตอนเราทาสิ่งที่เราได้แบบมากๆเลยมันคือกลิ่นแล้วถ้ามันกลิ่นดีปุ๊บเราจะรู้สึกว่าแบบเราอยากค่อยๆนวดมันเข้าไปค่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะทิ้งให้มันเข้านิดนึงนี่หน้าสดมากเลยนะผมไม่เคยหน้าสดอย่างนี้ออกรายการอะไรเลยนะแล้วก็ระหว่างที่เราเอาเซรั่มซึมเนี่ยผมจะไม่ลงครีมเลยให้มันซึมก่อนผมก็จะสคิปมาเป็นตัวใต้ตาของเกอร์แรงนี่ก็มาทั้งเซตเลยพวกเป็นไอครีมบางคนเขาจะชอบแบบมีไม้เนาะมันจะมีไม้นวดผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรคือถ้าวันไหนไม่ลงเนี่ยมันแบบมันจะแห้งมากเลยคือผมเป็นคนแบบไม่รู้ว่าเรียกว่าผิวแห้งหรือผิวผสมน่าจะผิวแห้งแหละคือแบบถ้าผมนอนเลยปุ๊บหรือว่าออกจากบ้านเลยโดยที่ไม่ทาครีมเนี่ยจะเห็นชัดมากเพราะฉะนั้นตัวที่ผมเลือกมันต้องแบบต้องจบในตัวเดียวได้เสร็จแล้วอันนี้ก็ลงไอครีมเรียบร้อยแล้วครับผมตัวต่อไปก็จะลงเป็นตัวครีมเนาะมันก็จะมี texture ที่หนักขึ้นหน่อยถ้าตอนเช้ารีบก็ไม่ใช้แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยใช้ดีมากผมไม่ใช่คนที่เราเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยเนาะถ้าเราเจอตัวที่ชอบแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แบบเราใช้อยู่ไม่กี่แบรนด์หรอกแต่ก่อนคือถ้าจะเห็นก็แบบ Chanel ทั้งเซตเลยแต่ช่วงนี้มันเพิ่งหมดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นตัวแบบลายซูบิมาที่แบบใช้เป็นประจำอันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นเกอร์แรงบ้างคือผมเวลาผมเลือกผมจะเลือกตัวที่มันไม่แบบไม่ rich จนเกินไปส่วนตัวเราไม่ชอบที่ความแบบความ rich จัดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันซึมยากแล้วก็แบบหนักช่วงนี้ก็ริ้วรอยเยอะไม่ได้ทำเดิมไม่ได้ทำ ไม่ได้ฉีดอะไรมันก็เป็นเงี้ยแหละอันนี้คือเพียวๆเลยนะไม่เคยแบบฉีดอะไรเลยจนเริ่มคิดว่าจะฉีดแล้วเนี่ยพอเราเพปผิวที่ดีแล้วมันก็จะแบบเราก็จะรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นผมไม่ได้เพปดีๆอย่างนี้มานานเหมือนกัน ขี้เกียจละที่จริงไม่ได้ยุ่งอะไรหรอก เวลาผมแต่งหน้าเนี่ยคือที่จริงโชว์ก่อนตัวนี้เขาเรียกว่าทินนะผมชอบมากคือแบบเป็นของ Chanel ที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดละสำหรับผมมันเหมาะสำหรับผมคือผมไม่ได้แบบแต่งหนาจัดอะไรเงี้ยแต่ก่อนเราก็จะใช้คูชั่นเราก็เริ่มตั้งแต่ตัวที่มันเป็นตลับดำมันก็จะปกปิดได้หน่อยแล้วก็ถ้าอยากได้เบามากๆก็จะเป็นตลับขาวเลยอะไรเงี้ยก็มีเนื้อให้เลือกเนาะจนกระทั่งเรามาเจอตัวเนี้ยแล้วผมเลิกใช้ทุกอันเลยนะแล้วผมใช้แค่อันนี้อันเดียวรองพื้นผมก็ไม่ใช้คือใช้แค่อันนี้อันเดียวจบเลยซึ่งปกติเวลาผมใช้ตัวนี้แต่งผมจะใช้เป็นตัวสปอนจ์คือผมยังไม่ได้ล้างก็เลยไม่อยากเอามาเพราะว่ามันไม่สวยเนาะก็เลยวันนี้ก็เอาเป็นแปรงเนาะซึ่งถ้าจะไม่ผิดไม่น่ามีขายแต่ผมได้มาแพคเกจจริงมันก็น่ารักที่จริงมันเหมือนมันจะมีแปรงเยอะกว่านี้ด้วยแต่ผมน่าจะแบบ loss มันไปบ้างเนาะคือผมเป็นคนที่แบบเวลาซื้ออะไรชอบซื้อให้ครบเซตคือถ้าจะซื้อแบบเนี่ยอย่างลายเนี่ยคือถ้าซื้อปุ๊บมันต้องซื้อให้ครบทั้งลายถ้าซื้อไม่ครบแล้วมันรู้สึกแบบมันไม่ใช่คือแบบส่วนตัวล้วนๆเลยนะอย่าทำตามเลยเพราะว่าซื้อทั้งลายทีแม่งแบบ แรง
นี่ผมยังไม่เคยใช้แปรงนี้เลยนะเนี่ยวันนี้มาใช้ให้ทุกคนดูเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยแล้วตัวนี้คือสิ่งที่ผมชอบมันคือแบบมันเบามันพอดีมันแบบถ้าแต่งเบามากๆหน่อยนะวันนั้นจะเป็นวันที่คนทักว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังเลยก็แต่งหน้าไง แต่คนจะไม่รู้ว่าแต่งผมก็จะใช้ประมาณแบบ3ปื้ดแล้วก็แบบผมอยากรู้ส่วนตัวผมที่จริงผมไม่ค่อยชอบใช้แปรงเพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นรอยแปรงแต่มันก็จะมีแปรงที่มันพอปเพิ่มกว่านี้ไงแปรงที่แบบสำหรับรองพื้นเลยที่มันจะแบบปกปิดมากกว่านั้นก็จะค่อยๆลงไปนี่ถ้าใช้แป้งอย่างนี้มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะนุ่มมากอันนี้นุ่มมากจริงแล้วหลังๆผมไม่ใช้แป้งเลยนะคือซื้อแป้งมาแต่ว่าไม่ใช้แป้งเพราะว่าเราชอบความโกลว์ที่มีอยู่ปกติถ้าเราไปข้างนอกช่วงไหนเรานอนดึกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชั้นเดียวมันก็ไม่พอผมก็จะรอสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลงอีกชั้นเพื่อให้มันรู้สึกเต็มกว่านี้แต่มันโกลว์จริงเนี่ยเป็นสาเหตุที่แบบผมรักมากสปอนไม่ได้เข้าเลยนะแต่ว่าแบบผมว่าตัวเนี้ยใช้แล้วหลงรักทุกคนให้ดู texture มันจะแบบมันให้เราเบลนด์เองนะทีนี้ผมก็จะเริ่มกดมันลงไปมากขึ้นแล้วให้มันแบบเข้ามากกว่าเดิมนี่ผมไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะเราก็รู้สึกว่าใต้ตามันเพียงพอเหมือนกันแล้วสมมติถ้ามันมีจุดที่มันเนี่ยแผลอย่างเงี้ยนิดนึงมันจะกบได้ไหมซึ่งผมว่าไม่ค่อยได้หรอกแต่เราจะลองดูมันก็เป็นเบลนด์ไปได้นะที่จริงอะลงคอด้วยนิดนึงเนาะอันนี้ฝ้ายจิวนะไปหาได้เหมือนกันของชาแนลโอเคผมว่าตอนนี้ผิวเราโอเคแล้วเวิร์กแล้วอันนี้เป็นแบบเมคอัพรูทีนที่ผมแบบใช้แบบจริงๆเลยนะคือเวลาแต่งตัวต่อไปผมจะใช้เป็นบรอนเซอร์แล้วก็จะเลือกเป็นหัวแบบหัวตัดหน่อยแหว่งยังไม่เคยใช้เลยเหมือนกันแหว่งอยู่ใช้มานานมันก็ต้องแหว่งบ้างอะเนาะคือที่จริงมันถึงทามมิ่งที่ผมควรซื้อใหม่แล้วล่ะที่จริงไอครีมผมก็ใช้อีกตัวนะใช้ number one แต่ number one เพิ่งหมดไปคือผมเคยสงสัยเหมือนกันนะว่าแบบใช้กับไม่ใช้มันต่างกันไงไอตัวเนี้ยมันต่างเว้ยหน้าเราจะดูมีเดปมากขึ้นแล้วผมก็จะใช้แบบที่จริงมันจะต้องใช้อันเล็กๆหน่อยนะผมจะชอบแบบปาดตั้งแต่ตามาเลยอะแต่อันนี้มันใหญ่ไปหน่อยเนาะถ้าธรรมชาติก็จะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ Secret อีกตัวหนึ่งแบบคือตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเวิร์กเว้ยแต่พอใช้ปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบของดีคือมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นลายเดียวที่ออกมากับอันเนี้ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบไว้ตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนแบบแดดเบิร์นอะแดดเบิร์นบ่มแดดหน้าบ่มแดดเราก็จะใช้แบบใช้นิดเดียวแล้วผมก็จะแบบใช้มือเอาเลยเพราะว่าผมเคยใช้แปรงแล้วบางทีมันแน่นเกินไม่รู้ผมมีทุกสีแต่ว่าผมลองหยิบมาว่าสีไหนก็ได้มันใช้ได้เหมือนกันหยิบมาเยอะเดี๋ยวดูไม่จริงอะเราก็หยิบของที่จริงๆมาคือจริงๆคือเราหยิบได้สีอันไหนเราก็ใช้อันนั้นแหละไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบวันนี้ต้องสีไหนบ่มแดดไหมบ่มแดดยังอันนี้เบาไปไหมแต่มันก็ธรรมชาติแล้วนะสำหรับผู้ชายแล้วก็อันนี้ก็แดดเองคือแบบชอบมากคือซื้อเซตหนึ่งอันนี้ประมาณ10,000แต่ว่าคุ้มคือแบบมันจะเป็นตัวที่เหมือนสเปรย์มิสอะที่เขาแบบแอดพวกแบบสกินแคร์เข้าไปด้วยบินแล้วตื่นมาแล้วแบบล้างหน้าแห้งๆฉีดตัวนี้ชุ่มเลยโคตรดีและกลิ่นดีด้วยกลิ่นแพงใครแพ้น้ำหอมไม่แนะนำนะครับ ชาแนลทั้งหลายแหละใครแพ้น้ำหอมอย่าไปใช้นะวันนี้ปกติผมจะเซ็ตผมด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้ผมใส่หมวกก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่เซ็ตผมน้ำหอมผมว่าตัวนี้ดีสุดละผมชอบ Chanel Bleu แล้วก็มันก็จะมีหลายแบบน้อง The Perform The Toilette อะไรเงี้ยผมใช้ตัว Perform เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นมันนุ่มกว่ามันหวานกว่าตัวอื่นมันอาจจะกลิ่นแบบแข็งหน่อยเวลาฉีดนี่ถอด accessory ก่อนนะต่างหูที่จริงก็ไม่ควรเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างที่มันทำให้เป็นรอยแต่ที่จริงเวลาผมฉีดผมไม่แตะเลยนะคือผมฉีดแบบคืออาบเรียกว่าอาบดีกว่าอันนี้ส่วนตัวเราเป็นคนที่มือแห้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแบบแฮนด์ครีมเบาๆนะครับผมคือพกแล้วมันน่ารักแหละไม่ใช่อะไรโอ้คล้ายๆลายของตัวฮีดรามันถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าถ้าใครอยากได้มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นหน่อยก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบ number 5 อะไรเงี้ยก็จะมีกลิ่นที่แบบมากขึ้นวันนี้ไม่ได้ทาโลชั่นเลยเหมือนจะลืมปกติผมจะใช้เป็นโลชั่นเนี่ยคือแบบโลชั่นแต่ละกลิ่นพอ mix กับน้ำหอมกลิ่นมันก็จะต่างกัน
ตัวที่ผมชอบคือผมใช้อยู่ 2 ตัวคือตัวที่เป็น Channel Chance แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นมาร์มอซาจะใช้ 2 ตัวโปะลิปมันอีกทีนึงเนี่ยมันดีจริงอะให้ดู texture โอ้ยมือสั่นอะทำไมมือสั่นขอโทษทีเช้าแล้วแบบกินกาแฟมาเนาะนี่จับมือกันจับมือคนชอบออกเยอะๆมากเลยอะคือเขาโปะไว้แล้วแบบปากดังแล้วสุขภาพดีเอาไปแตะแก้มก็ได้นะแบบเป็นลิปแอนชีกอะไรเสร็จปุ๊บวันนี้ผมไม่เซ็ตผมก็จะใส่เป็นหมวกนี่เป็นบัคเก็ตชาแนลค่ะแล้วก็พร้อมออกจากบ้านละตอนนี้เป็นไงนี่คือ everyday look ของผมจริงๆนะแบบไม่เคยโชว์ให้เห็นของที่ใช้ทั้งหมดจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นของที่ผมใช้จริงทั้งหมดเลยแล้วก็ลุคอย่างเงี้ยทุกวันแม้แต่การแต่งตัววันนี้ยังแบบเอามาแบบจริงๆเลยก็ประมาณนี้นะถ้าเวลาคอมพิวต์ลุคก็พูดถึงนิดหน่อยแล้วกันไหนๆก็ใส่มาแล้วเราก็จะแบบใส่นาฬิกาใส่สร้อยนิดนึงต่างหูบางวันก็จะมีแบบข้อมือด้วยแต่วันนี้ที่ไม่เลือกข้อมือเพราะว่าพอเราใส่แขนยาวแล้วบางทีเราแบบข้อมือเราใหญ่ไงเรารำคาญเวลามันไปติดเราก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่แต่ผมรู้สึกว่าที่จริงการที่เราแบบเพรสผิวดีๆอย่างเงี้ยด้วยตัวสกินแคร์แล้วพอเราลงเมคอัพเรามั่นใจมากขึ้นพอเราออกไปแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราหน้าไบรท์แล้วเราพร้อมเจอคนแล้วพอเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นทุกอย่างมันแบบมันเหมือนเป็นกู๊ดเดย์ของเราวันนี้ก็จะมายืนยันเลยว่าผู้ชายแต่งหน้าไงก็ไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นแต่งไปเถอะและนี่ก็คือรูทีนนะครับผมสำหรับสกินแคร์และเมคอัพที่ผมใช้เป็นประจำนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe Vogue Beauty Thailand นะครับ